Hi guys and welcome back to my channel นะคะมาลิห่างหายจากการทำคลิปวิดีโอไปนานพอสมควรเลยนะคะวันนี้มาลิกลับมาแล้วกับคลิปสอนภาษาอังกฤษสั้นๆง่ายๆนะคะ englishwithmali นะคะมาลิมี2คำที่มาลิรู้สึกว่าหลายๆคนนะคะอาจจะยังเกิดความสับสนอยู่ว่าเอ๊ะเมื่อไหร่เราจะใช้2คำนี้อย่างถูกต้องนะคะก็คือคำว่า interested กับ interesting นั่นเองค่ะความหมายก็คือความสนใจนะคะหลักการง่ายๆเลยทุกคนคำว่า interested ที่ตามด้วย ed นะคะก็คือตัวเราหรือประธานเกิดความสนใจนั่นเองนะคะและมักจะตามด้วย in เสมอนะคะอย่างเช่นประโยคตัวอย่างมะลิมีความสนใจในการถ่ายภาพนะคะมะลิก็จะยกตัวอย่างว่า I'm interested in photography อีกรอบนะคะ I'm interested in photography แปลว่ามะลิมีความสนใจในด้านการถ่ายภาพนั่นเองนะคะหรืออีกอันนึงมะลิอาจจะสนใจในการทำอาหารมะลิก็จะบอกว่า I'm interested in cooking I'm interested in cooking เห็นไหมล่ะคะคำว่า interested ที่ลงท้ายด้วย ed คือเราเกิดความสนใจมักจะตามด้วยคำว่า in แล้วจุดๆตามด้วยความสนใจนั่นเองนะคะส่วนคำว่า interesting นะคะเราจะใช้เมื่อไหร่คำว่า interesting คือสิ่งที่ทำให้เกิดความน่าสนใจนั่นเองนะคะไม่ว่าจะเป็นคนสัตว์สิ่งของความรู้สึกอะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้เกิดความสนใจเราก็จะใช้คำว่า interesting ที่ลงท้ายด้วย ing นั่นเองค่ะยกตัวอย่างเช่นสมมุติว่าเราอยากจะแนะนำหนังสือ Harry Potter ให้เพื่อนอ่านเพราะมันน่าสนใจมากเราก็จะบอกว่าHarry Potter books are very interesting to read. Harry Potter books are very interesting to read. อีกประโยคนึงนะคะกับคำว่า interesting สมมุติว่าวีคเอนด์นี้เพื่อนชวนไปเที่ยวนิวยอร์กซิตี้เพื่อนบอก Hey do you wanna go to New York City this weekend แล้วเราอยากจะตอบเพื่อนกลับไปว่าเอ้ยไปสิมันน่าสนใจนะเราก็สามารถจะพูดว่า Yes that sounds interesting.Yes, that sounds interesting. อะไรที่ทำให้น่าสนใจก็คือการไปเที่ยวนิวยอร์กซิตี้นั่นเองที่ทำให้เกิดความน่าสนใจเห็นไหมล่ะคะความแตกต่างระหว่างคำว่า interested กับ interesting ง่ายๆเลย interested ที่ลงท้ายด้วย ed นะคะก็คือตัวเราเกิดความสนใจและมักจะตามด้วย in เสมอนะคะส่วนคำว่า interesting คือสิ่งที่ทำให้เกิดความน่าสนใจนั่นเองนะเอาละค่ะทุกคนวันนี้มาเลยก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะแล้วมาเลยจะมาสอนคำศัพท์ใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะ Alright guys so that's it for today and I hope you like my video and please don't forget to give me a thumbs up and subscribe if you like my channel and I will be back for the next video. Stay tuned. Bye.